สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับแน่ใจแค่ไหนครับสาวๆว่าคนที่คุณคบหาดูใจกันอยู่นั้นเขาจริงใจชัวร์เพราะคนสมัยนี้รู้หน้าไม่รู้ใจแถมเทคโนโลยียังมีส่วนสำคัญให้คนนอกใจกันอย่างง่ายดายโดยเฉพาะคู่รักที่เพิ่งเริ่มคบกันได้ไม่นานวันนี้เราจึงอยากพาสาวๆไปเช็คสัญญาณให้รู้ก่อนสายว่าผู้ชายที่เราคบอยู่นั้นเขาเข้าข่ายคบเราเล่นๆไม่หวังเป็นตัวจริงหรือเปล่าเจอแล้วรีบเลิกเลยนะครับนาย7สัญญาณของผู้ชายเจ้าเล่ห์ไม่หวังคบคุณเป็นตัวจริงมาเริ่มกันที่ 1. ไม่ยอมอ่อนข้อให้คุณเพราะผู้ชายแบบนี้จะเห็นคุณเป็นของตายยังไงล่ะครับเวลาทะเลาะกันส่วนใหญ่จะหวังเอาชนะคุณทุกครั้งและไม่ยอมอ่อนข้อให้คุณเลย 2. สารพัดข้ออ้างเป็นคนที่ข้ออ้างเยอะมากๆแท้ก็เก่งแถมลื่นเป็นปลาไหลคุณมักจะจับไม่ได้ไล่ไม่ทันเพราะเขาจะหาข้ออ้างมาทำให้ตัวเองรอดตัวได้ทุกครั้งนะครับ 3. คำพูดเยอะจะเรียกว่าปากหวานก็ไม่ผิดเพราะผู้ชายเจ้าเล่ห์จะมีคำพูดมากมายอยู่ในคลังสมองเขาจะรู้ว่าคุณแพ้ทางแบบไหนและจะใช้ไม้นั้นกับคุณตลอดเลยนะครับ 4. ไม่สนใจน้อยครั้งที่เขาให้ความสนใจกับตัวคุณจริงๆหรือไม่ก็เป็นในรูปแบบของอารมณ์ไม่ดีมาระบายพอสบายใจเขาก็จากคุณไปอีก 5. ไร้เหตุผลอย่างที่บอกไปนะครับว่าเขาเห็นคุณเป็นของตายจะทำอะไรก็ไม่ค่อยรักษาน้ำใจคุณเท่าไหร่นะคล้ายๆกับคนที่ไร้เหตุผลเฉพาะกับคุณเท่านั้นแต่กับคนอื่นเขาไม่เป็นแบบนี้นะครับ 6. ไลน์ไม่อ่านตอบกลับช้าบ่อยครั้งที่คุณรู้สึกว่าข้อความของตัวเองไม่สำคัญเลยเพราะเขาจะไม่ค่อยกดอ่านไลน์ของคุณหรือบางครั้งเขาอ่านนะครับแต่ไม่ยอมตอบกลับอยู่เป็นประจำ 7. ไม่พาคุณเข้าสังคมทั้งไม่พาคุณไปรู้จักกับคนรอบตัวเขาหรือเขาเองก็ไม่เข้าสังคมกับฝั่งคุณเท่าไหร่นะชวนไปไหนเขาก็มักจะมีข้ออ้างที่ปฏิเสธได้ทุกครั้งไปหากสาวๆเช็คสัญญาณเหล่านี้แล้วพบว่าผู้ชายที่ตัวเองคบอยู่นั้นเข้าข่ายเกินครึ่งคุณต้องรีบกลับมาพิจารณาถึงความสัมพันธ์ครั้งนี้ใหม่แล้วนะครับเพราะมีเกณฑ์ที่เขาจะไม่ได้คบกับคุณแบบจริงใจสูงมากหรือเรียกได้ว่าคบไปวันๆหรือไม่ก็คบแก้เหงาเท่านั้นเองนะครับเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก gangbeauty.com ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ